วัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะล่วงไหมก่อน ไม่ล่วงนะฮะโอเค เชิญเชิญ งั้นเราถือคนละไม้ไหม ได้เฮ้ย โอเค นำตัวนิดนึง สวัสดีครับผมทอมมี่สิทธิโชคนะครับรับบทเป็นพี่เจตครับ สวัสดีครับผมจิมมี่นะฮะรับบทเป็นน้องไม้ครับ วันนี้บรรยากาศฟิตติ้งเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ย คึกคัก บรรยากาศวันนี้คือคักมาก อืม สื่อแบบมาเยอะมากๆเลยฮะก็ขอบคุณสื่อทุกคนนะครับที่แบบว่าทุกๆ สื่อเลยเนาะที่ให้ความสนใจเยอะขนาดนี้นะครับสำหรับซีรีส์พี่เจตคนกลาง แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะแบบเราไม่เคยมาฟิตติ้งชุดแล้วแบบมีสื่อมาแบบตามถ่ายรูป ครับ ปกติจะแบบแค่เจอกันตัวต่อตัวกล้อง กล้อง กล้องตัวหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบมาครั้งแรกแล้วแบบมีสื่อแบบโห20-30 กล้องแบบลุมยิงแบบถ่าย 847กล้องผม เฮ้ย นับแล้ว เฮ้ยจริงเหรอ ใช่ ขนาดนั้นเลยค่ะ ไม่เยอะครับ ครับ เราเล่นแกล้งเขา ตามนั้นแล้วกันฮะไปเรา17กล้อง คือหวยมาดี ออก47แน่เลยนะเราเล่น อ่ะเห็นโมเมนต์หวานๆ ครับ ตอนฟิตติ้งเป็นยังไงบ้าง ก็ อืม เป็นยังไงเหรอฮะ ตื่น แต่อัน เต้น นี้ต้อง ครับ ต้องถามพี่สื่อไหมว่าแบบรู้สึกยังไง เขินมากค่ะ เขินเหรอ แล้วเราเขินไหม เอาจริงๆผมตื่นเต้นมากกว่าด้วยนะ อืม แบบรู้สึกว่าอย่างที่พี่ทอมมี่บอกว่าแบบว่ามันเหมือนว่า มันเป็นครั้งแรกอะเนาะ ที่แบบว่าอยู่ๆมีกล้องแบบ ใช่ เต็มเลยฮะแล้วก็มาจับจ้องที่เรา ครับ ใช่มันกลายเป็นว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็แป๊บหนึ่งก็ชินครับชิน ครับ มืออยู่อย่างนี้ คนมีให้กำลังใจกันหรือเปล่า ครับ มือสั่นขนาดนั้น อ๋อไม่ผมก็เอาตัวเองไม่รอดเหมือนกัน ผมก็ คู่หู เชื่อเขาไปนะ นั่นนะฮะ ไปตรงมันแล้ว แต่ว่า ไม่ ก็รู้สึกแต่เรายังไม่เคยทำท่านี้เลยนะที่ ท่าไหน ที่ไปฟิตติ้งมาตามรูปที่ออกมา อืม ใช่ไหมเรายังไม่เคยทำท่านี้เลย ไม่เคย ใช่ เป็นครั้งแรก ยกอุ้ม ท่านี้มันยากกว่าท่าที่เคยทำไหม อ๋อมีท่า ท่าถ่ายรูปท่าเนี้ย สวัสดีครับผมก็ ใช่ครับถ่ายรูปท่านี้นะฮะ ครับ ยากกว่าทุกท่าที่เคยผ่านมาเลยครับ กับการถ่ายรูปนะครับ อ๋อ ย้ำอีกทีหนึ่งใช่ใช่ ดูหน้าผมก็รู้นะแบบยากไหมหมายถึงว่าสลับ อ๋อ ตอนท่าทำอะไรเงี้ย ครับท่ายากใช่ไหม ยากหนัก หนักเหรอต้องมีการอุ้มมีการยกกันด้วยใช่ไหม ใช่ อืม ครับ ได้ครับก็เดี๋ยวไปติดตามรอดูนะครับ ตอนที่รูปได้เผยแพร่ออกไปนะครับผมว่าท่าที่ยากของเราออกมาจะเป็นยังไงนะครับใช่ ครับ พูดถึงคาแรคเตอร์ในเรื่องนี้ ครับ ครับ เป็นยังไงบ้าง ก็คาแรคเตอร์พี่เจตนะครับพี่เจตก็จะเป็นคนที่ทำอะไรไม่เก่งครับทำอะไรเป็นกลางๆไปหมด ไม่เก่งไปไม่แย่ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกๆแบบทุกๆสิ่งในชีวิตเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้ถูกให้ความสำคัญขนาดนั้น เพราะว่าเขาแบบเคยเจอผู้คนแบบต่างแบบเหมือนเขาเคยเปิดใจในความรักอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนเข้ามาแล้วก็เขาทำให้เขาชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าจริง ๆ แล้วคนคนนั้นไม่ได้ชอบเขาแต่แบบเหมือนใช้เขาเป็นตัวกลางในการเข้าไปหาเพื่อนหรือหาคนรอบตัวเขามาก แค่ กว่า จะเป็นสะพานในทุก ใช่ ๆความสัมพันธ์เลย อืม นะครับ ผ่านข้ามไปหาคนอื่น ใช่ครับ จนมีเจ้าหนุ่มหน้ามนหน้าตีคนหนึ่งเดินเข้ามาในบริษัทนะครับผม ครับ ก็บอกว่าสวัสดีครับผมชื่อไม้ภาคินชวประภากรนะค ครั รับบ ฝากตัวกับพี่ๆด้วยนะครับ ค่ะ ใช่ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ในบทนะครับอยู่ในบท อืม ใช่ก็คือว่าเหมือนเราจะเข้ามาแล้วก็จะมาทำให้พี่เจตรู้ว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนกลางไปซะหมดอืม ของเราก็เป็นคนของเราใช่ป่ะ ใช้ได้นะครับเนี่ยสองคนนี้ หรือว่าเป็นคนข้างเรา คุณได้กลิ่นอะไรไหมครับ ผมได้กลิ่นเหมือนกันมีไม้พาย ผมได้กลิ่นชิปเปอร์ ใช่ผมได้กลิ่นชิปเปอร์ ขอบคุณมากนะครับก็นั่นแหละฮะก็บทน้องไม้ก็คือจะเข้ามาทำให้ชีวิตพี่เจตที่เคยคิดว่าไม่เคยมีใครสนใจเขา ครับมีคนสนใจอยู่นะจริง ๆ แล้วว่าอย่าคิดว่าตัวเองธรรมดาแล้วจะไม่มีใครชอบ เพราะว่าผมชอบคนธรรมดา อันนี้บอกพี่เจหรือบอกพี่ทำ บอกนี่ได้กลิ่นเลยไหมครับ ซ้ำค่ะ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะบอกคุณด้วยนะครับ ธรรมดาคือพิเศษ พิเศษสำหรับเราคนเดียวแหละดูออก ชอบมากเลยผมชอบคุณมากเลยไว้เดี๋ยวรอบหน้ามีสื่อเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึง เอารอบนี้ให้รอด โอเคได้รอดอยู่แล้วโอเค ครับ เป็นไงล่ะ อ้าว เดี๋ยวฟังเขาจีบมันจะเพลินเลย คุณรู้สึกไงบ้างครับวันนี้เป็นไงฮะ พี่ไหนครับวันนี้ คาแรคเตอร์ในเรื่องนี้แตก ครั ต่า บ งจากเรื่องที่แล้วมากไหมคะ แตกต่างไหมเหรอครับก็ต่างนะฮะเพราะว่าจริงๆมันด้วยความโตด้วยครับช่วงอายุมันต่างกันเนาะแล้วก็ช่วงอายุมันต่างกันนะฮะใช่แล้วก็เป็นช่วงวัย
เดี๋ยวพี่ก้าวยืนขำแล้วผมเก่งแล้ว อ้าวคือช่วงอายุมันต่างกัน แล้วก็เหมือนกับทุกสิ่งแบบสภาพแวดล้อมหรือทุกอย่างมันทำให้คาแรคเตอร์มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเพราะมันเป็นคนละวัยกันเลย อันนั้นมันเป็นวัยมหาลัย เป็นออฟฟิศด้วยนี่ใช่ไหม ใช่ครับม ก็เป็นคาแรคเตอร์ที่เราโตขึ้นเนาะ ใช่ครับ กันบ้านยังไงกับกันที่คาแรคเตอร์จากมหาลัยเป็นคนทำงาน ค่อนข้างห่างจากตัวเราไหม ผมว่ามหาลัยมาทำงานจริงๆ ถ้าช่วงอายุอ่ะมันใกล้เคียงมากครับกับตัวละครนะฮะแต่ว่า จากตัวเราเยอะไหม Penyelidikan membuktikan kondisi kulit kepala berhijab kurang seimbang akibat faktor cuaca. Jadi, perlukan penjagaan mantap. Safi Sheila dengan teknologi pertama hijab Scalp Biotics. Seimbangkan semula kondisi kulit kepala. Bila kulit kepala lebih sihat, rambut berhijab lebih lebat. Jalinan erat dengan bayi bermula dengan detik-detik menyentuh hati yang dikongsi bersama. Ketika tumbesaran, sentuhan kulit mendekatkan anda dengan bayi anda. Sementara QV Baby menjaga kulit kering dan sensitif bayi anda. QV Baby, rumusan hypoallergenik yang lembut dengan vitamin B3. Bebas dari wangian, pewarna dan bahan-bahan perengsa. Demi ikatan yang erat hari ini dan setiap hari, jagalah kulit bayi anda dengan QV Baby dari Australia. แต่ว่าคาแรคเตอร์ห่างจากตัวเราเยอะไหมผมว่าจริงๆอันนี้ฟังจากคนอื่นบอกนะครับก็ทางผู้กำกับหรืออะไรหลายๆคนที่เขาบอกกันมานะฮะเขาบอกว่าจริงๆการคัดเลือกนักแสดงเนี่ยคัดเลือกจากการที่เรามีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายตัวละครอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใช่ครับ ซึ่งผมก็เห็นนะเห็นแบบเห็นชัดเลยด้วยว่าความเป็นพี่เจตจริง ๆ แล้วมีอยู่ในตัวพี่ทอมมี่สูงมากเหมือนกันใช่ ตอบของตัวเองด้วยค่ะ อ๋อได้ครับ กำลังจะวกเข้ามาเลยนะครับโทษทีขอโทษที่ช้านะครับผมก็สำหรับน้องไม้เองน้องไม้คืออายุ 22 ครับ ฝึกงานเข้ามาในบริษัทที่ผมรู้สึกว่าแล้วคือน้องไม้อายุเท่าผมเลย อาจจะง่ายขึ้นมานิดนึง แต่ว่าที่ยากเลยคือผมรู้สึกว่าคือเรื่องสายงาน โอเคเลย คือเรื่องที่ยากเนี่ยคือเรื่องสายงานนะครับขอโทษด้วยเมื่อกี้หิวพอดี ก็คือเรื่องสายงานที่มันเป็นทำ ไม่ได้แล้วเนี่ย ที่มันทำบริษัทกราฟิกนั่นแหละครับเราต้องมานั่งดูทั้งผมทั้งพี่ทอมมี่เองนะครับผมที่แบบว่ามานั่งดูกันว่าการเป็นทำงานกราฟิกดีไซเนอร์เนี่ยคือต้องทำยังไงใช้โปรแกรมอะไรหรือว่าชีวิตวันๆเนี่ยเขาต้องเรียนรู้อะไรบ้างกว่าที่เขาจะมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะแบบจูนในเรื่องนี้กันอยู่เหมือนกันนะครับผมนอกจากที่จะเป็นแค่เรื่องการเข้าคาแรคเตอร์เป็นคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ควรจะต้องรู้เรื่องชีวิตประจำวันเขาแล้วก็การงานอาชีพของเขาเพราะว่าเรื่องนี้ส่วนใหญ่จะแนะนำเสนอในด้านของออฟฟิศครับก็คือการทำงานที่อยู่ในออฟฟิศครับเรื่องนี้น่าจะแปลกจากเรื่องอื่นตรงนี้แหละผมว่าเพราะว่าเรื่องอื่นที่ว่านี่คือเราหมายถึงว่าพวกเป็นเรื่องที่อยู่ในพวกมหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเรื่องนี้ก็จะอัพขึ้นมาเป็นความแก่ขึ้นก็คือวัยทำงานก็คือจะมีด้านการทำงานการความสัมพันธ์ในออฟฟิศอะไรเงี้ยครับเข้ามาเป็นอีกความสนุกหนึ่งแล้วกันครับผมให้คนดูได้แบบแปลกใจว่าอ๋อในออฟฟิศมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับแล้วในเรื่องน้องไม้เนี่ยต้องไปแอบชอบพี่เจต ครับ ก่อนหรือเปล่าหรือว่าพี่เจตชอบก่อน โอ้ยอย่างนี้มันจะสปอยหรือเปล่านะ ใครก่อน เฮ้ยถ้าเกิดว่ามีใครยังไม่ได้ดูนะครับปิดเลยนะครับตรงนี้ ตอบยากให้ตอบจินนี่กับทอมมี่เลย อ๋อครับผมก็ชอบตั้งแต่แรกเห็นอยู่แล้วครับ อันนี้หมายถึงจินนี่ น้องไม้ครับน้องไม้ใช่น้องไม้น้อง อ่ะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลางแล้วก็อย่าเล่นกับอานนท์นะครับผมขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่รอติดตามเรามานานขนาดนี้นะครับผมก็จริงๆเปิดกล้องแล้วนะฮะก็อีกไม่นานนะครับผมก็ได้ดูกันแน่นอนครับอีก2 เดือนเจอกันแน่นอนฮะ ครับผมแล้วพวกเรามั่นใจว่าจะทำให้เต็มที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสมกับการรอคอยของทุกคน ครับ นั่นแหละก็ฝากไว้ด้วยครับผมกับจิมมี่ทอมมี่เน็ตเจมส์และนักแสดงคนอื่นๆอีกมากมายนะครับผมน่าสนใจทุกคนเลยนะฮะก็ฝากด้วยฝากแฟนคลับทุกคนเอ็นดูนักแสดงทุกคนด้วยในเรื่องนี้นะครับผมกับพี่เจตคนกลางและอย่าเล่นกับอานนท์จักรวาลนี้มีทั้งหมด16 ตอนพี่เจต8 ตอนอย่าเล่นกับอานนท์8 ตอนนะครับเจอกันครับโอ้ยาวไปหน่อยนิดนึงขอโทษทีนะฮะเจอกันครับบ๊ายบายครับ